ายการบินแอร์เอเชียนะคะก็คือเป็นสายการบินในประเทศนะคะก็คือมี2สามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะสามี46และภรรยา43นะคะระหว่างที่พนักงานนะคะได้ช่วยจัดเก็บสัมภาระเข้าที่นะคะก็ได้มีการพูดคุยกันนะคะ2สามีภรรยานะคะพูดว่าระวังระเบิดแล้วเป็นไงล่ะคะเป็นคีย์เวิร์ดต้องห้ามนะคะคำนี้ห้ามพูดก็โดนเลยค่ะทุกคนเพราะว่าทุกสายการบินระหว่างบินในสนามบินนะคะก็จะมีคำพูดต้องห้ามเกี่ยวกับระเบิดห้ามพูดเลยค่ะทุกคนแล้วก็โดนค่ะอันนี้นะคะข้อหาก็คือจำคุก5ปีหรือปรับ200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะทุกคนและอันนี้เราไม่แน่ใจนะคะอาจจะโดนแบนจากสายการบินด้วยค่ะนี่เราต้องจำไว้เลยนะคะว่าคำพูดพวกนี้ห้ามพูดที่สนามบินหรือบนเครื่องบินเลยค่ะทุกคนโดนแล้วค่ะ